งคลพระอาจารย์บุญมานำมาจากประเทศอินเดียนี่นำมาให้ แซ่บบ่ครับ ที่กับญาติโยมที่ โอ้ ร่วม พี่ บุญกฐินร่วมกันนะครับอนุโมทนาวันนี้ชื่นใจปีติ จะได้ไหมไงเป็นจะได้เสียบบ่โอ้เป็นจะได้ไม่ไง ที่ท่านทั้งหลายได้ในเรื่องของพระธรรมวินัย ครับผมครับผมขอบคุณครับ ที่มีความอุปถัมภ์ ไหนแล้วคนนี้ล่ะเป็นไง คนนี้เป็นไง แม้แต่กระทั่งวันนี้หลายๆวัดจัดกฐินพร้อมกันแต่ว่าท่านก็สละเวลามาที่วัดบ้านขามน้อยของเรา สาธุด้วยกันเด้อสาธุบุญ โย อนุโมทนาบุญด้วยกัน สมาร์ทโปรตีนมาที่มารับของรางวัลก่อนโยมพี่ โมทนาบุญด้วยกันเด้อครับเด้อ โยมแม่มาปักดีก่อนคุณพี่ร้านปอ มาช้าอุดนะครับ ของดีมีน้อย มาช้าอุด โยมพี่